สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอิงอีกแล้วนะคะวันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะวันนี้นะคะอิงจะพาทุกคนมากินข้าวค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคนก็เลยเอาปลาซาบะมาทำเป็นชูชีนะคะทุกคนแล้วก็มีน้ำพริกกะปิใส่ปลาทูย่างนะคะทุกคนก็จะมีผักแก้มนะคะต่างๆเป็นแตงกวาผักบุ้งนะคะมีจิงจูฉายด้วยนะคะวันนี้นี่ค่ะจิงจูฉายนี้ปลูกเองนะคะนอกจากจะเป็นผักอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะทุกคนลดความดันอะไรเนี่ยได้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทานข้าวกันดีกว่านะคะทุกคนตักข้าวก่อนค่ะทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะทุกคนกินกับน้ำพริกนะคะอร่อยมากเลยค่ะนี่ค่ะขออนุญาตใช้มือเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่ากินน้ำพริกต้องกินกับมือค่ะทุกคนถึงจะอร่อยเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะคะนี่ค่ะน้ำพริกอร่อยนะคะแต่ว่าเรากินปลาก่อนค่ะทุกคนนี่ค่ะก็ใช้มือก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะกินข้าวสวยปกติก็ใช้ช้อนนะคะนี่ค่ะพริกขาดไม่ได้ต้องกินน้ำพริกค่ะทุกคนนี่ค่ะอร่อยค่ะจิ้มเยอะๆเลยค่ะทุกคนฝนตกกินน้ำพริกก็อร่อยแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะก็ไม่ได้ทำกินมาหลายวันแล้วนะคะน้ำพริกเนี่ย
กินผักเยอะๆค่ะอร่อยค่ะใช้มือเพราะว่าปลาเขามีก้างด้วยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งค่ะทุกคนผักบุ้งปลูกเองนะคะทุกคนปลอดสารพิษค่ะเป็นน้ำแกงนะคะต้องใช้ช้อนค่ะทุกคนข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคนควันขึ้นอยู่เลยค่ะ
อืมอือหืออิ่มแล้วค่ะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย